แดงพอไปจุ่มในเบสจะไม่เปลี่ยนสีก็คือเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมอ่ะเพราะนั้นเราอยากรู้ว่าเป็นเบสไหมเราก็ต้องเอากระดาษสีแดงมาทดสอบกระดาษสีแดงถ้าจุ่มในกรดจะไม่เปลี่ยนสีแต่พอจุ่มในเบสมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินสรุปกรดนี่เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นแดงเราจำอันเดียวพอเพราะว่านึกถึงไอ้ดอกอัญชันนั่นแหละนะคะส่วนกลางหรือพวกเกลือเนี่ยจะไม่เปลี่ยนสีนะคะกรดก็จะมีหลายแบบนะมันจะลงท้ายด้วยอีกนะคะอย่างเช่นแอซิติกนี่คือน้ำส้มที่เรากินที่ในก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยเป็นกรดแอซิติกไฮโดรคลอริกนี่เป็นล้างห้องน้ำนะคะและเป็นกรดที่มาจากน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเป็นเหมือนกับน้ำยาล้างห้องน้ำเลยนะคะเป็นชนิดเดียวกันแล้วก็ซัลฟูริกนี่ในแบตเตอรี่รถใช่ไหมทิ้งไว้มันจะเปื่อยไนตริกพวกไนตริกเนี่ยจะอยู่ในพวกดินประสิวนะคะทีนี้พวกเบสจะลงท้ายด้วยไฮดรอกไซด์นะคะเช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์ถ้าแปลเป็นก็พวกผงฟูอ่ะพวกน้ำปูนใสเนี่ยเป็นเบสนะขี้เถ้านะคะมีในชีทบอกอยู่ใช่ไหมคะมีชื่อวิทยาศาสตร์ให้ด้วยนะคะพวกเป็นกลางด่างทับทิมโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตคือด่างทับทิมนะคะซ้ำกันโพแทสเซียมด่างทับทิมนี่เป็นกลางนะคะสารเคมีก็คือสารเป็นธาตุหรือสารประกอบที่มีองค์ประกอบแน่นอนมีสมบัติเฉพาะของมันนะคะอาจจะเป็นกรดเป็นเบสอันนี้คือเขาเรียกว่าสารเคมีนะคะทีนี้สารในชีวิตประจำวันก็อาจจะใช้แบ่งเป็นกลุ่มก็ได้เป็นอาหารเป็นยาเป็นเครื่องสำอางเป็นใช้ในการเกษตรก็อย่างเช่นปุ๋ยก็ถือว่าเป็นสารเคมีเหมือนกันหรือพวกสบู่ยาสระผมอันนี้เป็นเครื่องทำความสะอาดใช่ไหมคะเครื่องสำอางก็อย่างโลชั่นครีมทาหน้าอย่างนี้นะคะพวกยาก็เป็นสารนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทางเคมีทีนี้ที่จะเน้นก็คือค่า SPF อันนี้ Sun Protection Factor ก็คือเป็นความสามารถในการต้านแสงแดดนะคะความสามารถในการต้านแสงแดดนะคะถ้า SPF 15แปลว่าต้านแสงแดดได้15เท่าเคยเห็นถ้าอยากต้านแสงแดดเยอะๆไม่อยากเป็นฝ้าแล้วก็ทาที่มันค่า SPF สูงนะคะแต่ราคามันก็จะแพงขึ้นนะแล้วก็ครีมกันแดดที่บอกว่ากันแดดครีมกันแดดกัน UVA เนี่ยมันมาจากรังสีจากดวงอาทิตย์นะคะอัลตราไวโอเลตนะชนิด A เนี่ยป้องกันฝ้าริ้วรอยนะคะแต่ถ้าป้องกันอะไรที่มันเป็นป้องกันแบบ UVB ได้นะคะ UVB นี่มันเกี่ยวกับความร้อนก็ป้องกันการเป็นผื่นแดงไหม้นะ UVB นี่เป็นความร้อนนะเป็นรังสีที่มีความร้อนในข้อ9นี้ก็ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันมันก็มีชื่อวิทยาศาสตร์ของมันนะเกลือแกงก็คืออันนี้พิมพ์ผิดนะเกลือแกงต้องเป็นอะไรโซเดียมคลอไรด์เก่งมากโซเดียมคลอไรด์นะคะเขียนเองได้ไหมโซเดียมคลอไรด์มีโซเดียมละ NaCl อ่ะภาษาโซเดียมคลอไรด์เดี๋ยวพิมพ์ให้ก็ได้โซเดียมคลอไรด์นี่เกลือแกงนะคะโซดาไฟโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมฟอกหนังอุตสาหกรรมเกี่ยวกับซักผ้าในห้องทดลองด่างทับทิมโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตผงฟูโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะผงฟูนี่เป็นเบสด่างทับทิมเป็นกลางโซดาไฟเป็นเบสเกลือเป็นกลางนะคะอันนี้ปฏิกิริยาเคมีอันนี้เฉลยแล้วเนาะปฏิกิริยาเคมีเฉลยให้ยังเฉลยแล้วนะอันไหนในทางเคมีทางกายภาพเฉลยยังเฉลยแล้วเสร็จแล้วตอนที่2เสร็จหรือยังน้องเสร็จหรือยังคะเสร็จแล้วอันนี้เนี่ยนะคะมันจะมีการคลายความร้อนกับถามว่าการเปลี่ยนแปลงประเภทคลายความร้อนเนี่ยนะคะก็คือมันมีการถ่ายเทพลังงานให้แก่สิ่งแวดล้อมความร้อนจะไหลออกจากระบบหรืออุณหภูมิของระบบต้องสูงขึ้นเช่นอะไรเช่นกรรมฐานกับสังกะสีนะคะหยดกรดกรรมฐานใส่สังกะสีเนี่ยก
กรรมฐานสังกะสีนี่เป็นโลหะนะคะเวลาวัดอุณหภูมิจะสูงขึ้นประเภทดูดความร้อนอุณหภูมิต่ำลงนะคะก็คือในข้อ6นะคะเอาข้อ6ไปตอบก็ได้ข้อ6หน้า3ดูดความร้อนแอมโมเนียมคลอไรด์ในถ้วยนะคะแอมโมเนียมคลอไรด์ใส่น้ำด้วยนะคะแอมโมเนียมคลอไรด์ในถ้วยในแก้วน้ำก็ได้เขาเรียกว่าดูดความร้อนเพราะว่าแอมโมเนียมคลอไรด์เนี่ยมันจะเย็นนะคะต่อไปถ้าตั้งน้ำแข็งทิ้งไว้เมื่ออุณหภูมิผ่านไป10นาทีทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องผ่านไป10นาทีจะสังเกตเห็นอะไรน้ำแข็งละลายน้ำแข็งละลายมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือทางกายภาพน้ำแข็งละลายเนี่ยทางเคมีหรือทางกายภาพคะเก่งมากกายภาพนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนเป็นสารอื่นเลยมันก็ยังเป็นน้ำอยู่เพียงแต่สถานะเปลี่ยนสมบัติที่สังเกตได้จากลักษณะภายนอกและเกี่ยวกับวิธีการทางฟิสิกส์เช่นสถานะรูปร่างสีกลิ่นรสการละลายจุดเดือดจุดล้อมเหลวนำความร้อนการนำไฟฟ้าความหนาแน่นเป็นสมบัติทางกายภาพหรือทางเคมีให้เลือกวงกลมก็ได้ทำวงกลมล้อมรอบทางเคมีหรือทางกายภาพข้อ4ตอบอะไรคะฟิสิกอลข้อ4ตอบอันไหนทางเคมีหรือทางกายภาพคะที่เราสังเกตเห็นภายนอกเก่งมากทางกายภาพต่อไปข้อ5การเป็นสนิมเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สมบัติทางอะไรเคมีอันนี้ก็ให้เติมนะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กี่โมเลกุลไม่ต้องเขียนคำว่าโมเลกุลก็ได้เขียนแต่เลขจำนวนโมเลกุลไปนะคะ6 CO2 คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่เนี่ยกี่โมเลกุลอันนั้นมันเลขอะตอมนะเลขข้างหน้าโมเลกุลนี่คือเลขข้างหน้าอย่าลืมเหมือนตัวอย่างเนี่ยไม่ได้เขียนอะไรเลยก็คือ1ใช่บอกอันนี้ต้องเขียนอะไรลืมไปว่าอันนี้น้ำเนี่ย12แล้วก็ก๊อปคำว่าน้ำนี่ H2O ใช่ไหมเขียนตัวเลขอาราบิกนะเขียนเองได้มั้ยเนี่ยขี้เกียจพิมพ์ไม่ได้เฉลยมา H2O อะค่ะ12โมเลกุลแล้วข้อ2เขียนเฉพาะโมเลกุลมันดีกว่าขี้เกียจเขียนตรงสูตรเคมีอันเนี้ยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่ก็คือ6โมเลกุลนะคะต่อไปข้อ7กี่โมเลกุลคะแคลเซียมคาร์บอเนตกี่โมเลกุลแคลเซียมคาร์บอเนตมีกี่โมเลกุลข้อ7ดูแต่ตัวเลขข้างหน้าเท่านั้น9เพราะว่าเรายังไม่ได้พูดถึงอะตอมเราพูดถึงโมเลกุลอะตอมถึงต้องไปคูณนะคะอะตอมนี่เยอะแยะเพราะมันเล็ก9โซเดียมไฮดรอกไซด์เท่าไหร่6นะคะแล้วก็โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต6นะคะโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต5นะคะทีนี้กรดไฮโดรคลอริกก็ HCl เฉยๆเดี๋ยวค่อยไปเขียนเราก็ได้ไม่ต้องเขียนหรอกสารประกอบธาตุที่เป็นสารประกอบตัวนี้มีธาตุอะไรบ้างคาร์บอนไดออกไซด์ก็มี C กับ O นะคะเขียน C แล้วก็คอมมาแล้วก็ O C เท่ากับเท่าไหร่เขียน C เท่ากับเท่าไหร่ดีกว่า C เท่ากับ6อะตอม O เท่ากับเท่าไหร่คะ12อะตอมC เท่ากับ6นะข้อ1
O ไม่ต้องเขียน2ก็ได้นะเขียน